หากท่านศึกษาปรัชญานี้ท่านจะพบความสงบสุขไปทั้งชีวิตท่านจะไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งสิ้นสำหรับปรัชญานี้ครับนี่คืออีกปรัชญาหนึ่งที่ลึกซึ้งมากครับคุณผู้ฟังผมอยากให้ทุกท่านเรียนรู้ปรัชญานี้ให้จบเพราะนี่คือสิ่งที่มนุษยชาติกำลังทนทุกข์ทรมานอยู่มากที่สุดเรื่องหนึ่งเรื่องนั้นคืออะไรเราจะมาพูดถึงปรัชญาหนึ่งครับมาจากฝั่งเซน Stop compare and focus on your growth จงละทิ้งการปรารถนาที่จะเปรียบเทียบกับผู้อื่นแล้วจงมาใส่ใจกับตัวเองผมจะมีคำถามนึงให้คุณผู้ฟังลองทบทวนตัวเองก่อนว่าทุกท่านเคยเจอความทุกข์จากการที่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่นไหมครับถ้าอยากรู้ว่าความรู้สึกนั้นเป็นอย่างไรลองเปิดโซเชียลมีเดียแล้วก็ดูเรื่องราวความสำเร็จของแต่ละคนแล้วสักพักหนึ่งท่านจะรู้สึกว่าทำไมท่านไม่มีอะไรแบบนั้นบ้างทำไมท่านไม่ได้ความสำเร็จนั้นมาบ้างทำไมท่านยังอยู่ตรงนี้อยู่ถ้าท่านกำลังเจอความรู้สึกเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องผิดครับสิ่งที่มันเป็นปัญหาจริงๆคือวิธีการตอบสนองและทัศนคติของตัวเราเองและถ้าหากทุกท่านกำลังเจอปัญหานี้อยู่ผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับเรื่องราวนี้ครับเป็นเรื่องราวของซามูไรไร้พ่ายท่านหนึ่งกับนักปราชญ์ณวัดแห่งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนแห่งหนึ่งณภูมิประเทศภูเขาไฟที่ทอดยาวไปเป็นหลายกิโลในเดือนที่ดอกไม้สีชมพูบานสะพรั่งมีซามูไรนายหนึ่งชื่อว่าฮิโร่ครับฮิโร่เป็นซามูไรเรียกว่าไร้พ่ายครับเขาทำการรบเพื่อปกป้องบ้านเมืองมานับไม่ถ้วนตัวเขานั้นไร้พ่ายในทุกสมรภูมิและตัวของฮีโร่เองนั้นยังเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมเป็นซามูไรที่ชั้นเซียนครับชั้นยอดมากแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่ฮีโร่ตอบไม่ได้ถึงแม้เขาจะขึ้นชื่อว่าเป็นซามูไรไร้พ่ายแต่เขายังรู้สึกลังเลสงสัยในตัวเองเขาทรมานกับความรู้สึกนี้มากพร้อมยังตั้งคำถามว่าความสุขในชีวิตและความสำเร็จในชีวิตคืออะไรฮิโร่เจอสิ่งนี้แล้วก็ตั้งคำถามตลอดครับแต่ก็หาคำตอบไม่ได้เสียทีจนเมื่อถึงวันหนึ่งฮิโร่ตัดสินใจที่จะเดินทางไปหานักปราชญ์แห่งเซนเพื่อค้นหาคำตอบทางจิตวิญญาณฮิโร่จึงได้ตัดสินใจเดินทางไปณวัดที่หุบเขาแห่งหนึ่งครับเมื่อฮิโร่เขาเดินเข้าไปในวัดที่แห่งนั้นมีแต่ความสงบมีเพียงแค่เสียงลมที่เสียดสีกับใบไม้และเสียงของพระที่กำลังสวดภาวนาณช่วงเวลานั้นเมื่อฮิโร่เดินเข้าไปเขาพบเจอกับพระกลุ่มหนึ่งครับพระกลุ่มนั้นกำลังนั่งสมาธิพวกเขาดูดำดิ่งแล้วดูเงียบสงบแต่กลับเปลี่ยนไปด้วยพลังที่อธิบายได้ยากยิ่งฮิโร่เห็นดังนั้นเขาเลยรู้สึกว่าทำไมตัวเขามันดูต่ำต้อยจังเขารบชนะมานับไม่ถ้วนแต่เขาไม่เคยเข้าถึงความสงบนั้นเลยเขารู้สึกเหมือนกำลังเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเห็นครับฮิโร่ยิ่งตั้งคำถามมากขึ้นเข้าไปอีกณขณะนั้นซามูไรไร้พ่ายผู้ยิ่งใหญ่กำลังเปรียบเทียบตัวเองกับพระกลุ่มหนึ่งที่กำลังเข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงทางจิตวิญญาณนี่คือตัวเรื่องหลักเลยนะครับหลังจากนั้นฮิโร่จึงตัดสินใจเดินไปหาเจ้าอาวาสณวัดแห่งนั้นแล้วสารภาพถึงความรู้สึกต่ำต้อยที่ตัวเองกำลังมีฮิโร่ไปหาเจ้าอาวาสครับแล้วก็พูดออกมาว่าตัวข้านั้นเอาชนะศึกมาอย่างโชคโชนปกป้องผู้อ่อนแออย่างกล้าหาญพร้อมยังดำรงชีพด้วยวิถีแห่งคุณธรรมแต่กระนั้นแล้วเมื่อข้าเจอนักปราชญ์อย่างพวกท่านข้ากลับรู้สึกต่ำต้อยและพ่ายแพ้ให้กับความสุขสงบที่พวกท่านเข้าถึงข้ารู้สึกต่ำต้อยเหลือเกินข้าควรทำอย่างไรเจ้าอาวาสฟังดังนั้นครับก็มองหน้าฮีโร่สักพักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆยิ้มออกมาแล้วก็เอ่ยว่าข้ารู้ว่าท่านรู้สึกอย่างไรเดี๋ยววันนี้ท่านจะได้ค้นพบคำตอบนั้นท่านสามารถเป็นอิสระจากความรู้สึกนั้นได้แต่ไว้เดี๋ยวข้าจะบอกท่านแล้วกันวันนี้ข้าขอไปต้อนรับท่านผู้มาเยือนแล้วก็ผู้แสวงหาความสงบวันนี้ข้าขอทำภารกิจของข้าก่อนข้าละทิ้งสิ่งนี้ไม่ได้ฮิโร่ฟังดังนั้นก็เข้าใจครับแล้วก็แสดงความเคารพฮิโร่รอแล้วรอเล่าจนเจ้าอาวาสครับเผยแพร่ธรรมะหรือเผยแพร่ปรัชญาให้กับผู้ที่มาเยือนจนถึงเวลาพบค่ำเวลาพบค่ำพระอาทิตย์เริ่มตกดินดวงจันทร์เริ่มเข้ามาแทนที่หลังจากนั้นครับผู้มาเยือนคนสุดท้ายก็ได้เดินทางกลับไปฮิโร่รอตั้งแต่เช้ายันเย็นครับเมื่อไม่มีใครอยู่ในวัดแล้วเหลือแต่เจ้าอาวาสกับฮิโร่
ฮิโร่ก็เลยเดินไปหาเจ้าอาวาสแล้วก็ถามว่าท่านวันนี้ข้ารอท่านมาทั้งวันข้าอยากรู้คำตอบมากเหลือเกินท่านจะบอกข้าได้หรือยังว่าหนทางที่จะเป็นอิสระจากความรู้สึกต่ำต้อยนั้นข้าต้องกระทำอย่างไรหลังจากนั้นครับเจ้าอาวาสก็บอกมาว่าได้สิท่านถึงเวลาอันสมควรแล้วเราขอให้ท่านตามเรามาณที่อาศัยฮิโร่ก็เดินตามเจ้าอาวาสไปครับเจ้าอาวาสก็พาฮิโร่เข้ามาที่ห้องแห่งหนึ่งเป็นห้องที่เปล่ามากลองนึกถึงภาพญี่ปุ่นในการ์ตูนโดเรมอนนะครับมีแค่เสื่อทาทามิแล้วก็โต๊ะตัวหนึ่งเป็นห้องที่แสดงถึงความเรียบง่ายสงบแต่เปี่ยมไปด้วยพลังทางจิตวิญญาณเมื่อเจ้าอาวาสกับฮิโร่เดินเข้ามาในห้องเจ้าอาวาสก็เดินตรงไปที่หน้าต่างครับแล้วก็เปิดหน้าต่างออกมาข้างนอกหน้าต่างนั้นมีดวงจันทร์กำลังเฉิดฉายอยู่ครับอยู่ตรงกลางหน้าต่างพอดีเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยเจ้าอาวาสจ้องไปที่ดวงจันทร์สักพักหนึ่งแล้วก็ผายมือไปทางนั้นแล้วก็หันไปหาฮิโร่พร้อมกับถามว่าท่านเห็นดวงจันทร์นั้นหรือเปล่าฮิโร่ก็ตอบว่าข้าเห็นเจ้าอาวาสพูดต่อครับท่านว่าดวงจันทร์นี้มันสวยงามมันขาวนวลใช่ไหมฮิโร่พยักหน้าแต่กระนั้นแล้วท่านว่าเจ้าดวงจันทร์นี้มันสุกสว่างเท่าดวงอาทิตย์หรือเปล่าฮิโร่ก็ตอบว่าไม่มีทางครับดวงอาทิตย์ยังไงก็สว่างกว่าฮิโร่ก็เลยอธิบายว่าดวงอาทิตย์ย่อมดูสว่างไสวกว่าแน่นอนแต่ดวงจันทร์นั้นมีแสงที่ขาวนวลมันทำให้ราตรีนั้นสวยงามในแบบที่ดวงอาทิตย์มิอาจมอบให้ได้เจ้าอาวาสยิ้มเลยครับถูกต้องแล้วท่านสุดท้ายแล้วดวงจันทร์มันก็ยังคงดูสวยงามในช่วงเวลาของมันใช่ไหมล่ะท่านทีนี้ถ้าอย่างนั้นท่านคิดว่าดวงจันทร์มันเคยเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับดวงอาทิตย์หรือไม่ฮิโร่ก็บอกว่าไม่มีทางครับท่านทั้งสองต่างมีความสวยงามที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ทั้งสองมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเกินกว่าที่จะมาทดแทนได้เจ้าอาวาสยิ้มต่อครับถูกต้องเลยท่านเห็นไหมมันไม่ต่างจากเราทั้งสองคนเลยท่านเป็นซามูไรผู้เปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมท่านทำการรบในทุกสมรภูมิและไม่เคยพ่ายท่านมีหน้าที่ของท่านข้าก็มีหน้าที่ของข้าจะต้องเผยแผ่ธรรมะเผยแผ่ความสงบสุขทางจิตวิญญาณให้กับผู้มาเยือนเจ้าอาวาสเลยพูดปิดท้ายว่าเราทั้งสองมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเราจึงจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะเราทดแทนกันไม่ได้ตั้งแต่แรกเสียด้วยซ้ำท่านมีวิถีของท่านเองอยู่แล้วท่านก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอาตัวตนของท่านมาเปรียบเทียบกับข้าเลยเพราะข้าก็ไม่สามารถทำการรบได้แบบท่านส่วนท่านก็ยังไม่สามารถเข้าถึงจิตวิญญาณได้แบบพวกข้าเราแค่แตกต่างกันโอ้โหลึกซึ้งมากครับคุณผู้ฟังตรงนี้หลังจากนั้นครับฮิโร่ได้ตื่นรู้ถึงความจริงแล้วขอบคุณท่านปราชญ์นั้นยกใหญ่เลยครับฮิโร่เพิ่งได้บทเรียนที่สำคัญและล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตหลังจากนั้นฮิโร่ก็น้อมรับเอาคำสอนแล้วก็เดินทางจากไปใช้วิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมครับนี่เป็นเรื่องราวที่ผมชอบมากครับหากท่านกำลังเจอความทุกข์ระทมจากการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเรื่องราวนี้จะทำให้คุณเป็นอิสระจากสิ่งนั้นเลยและผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านฟังมาตั้งแต่วินาทีแรกทุกท่านค้นพบอิสระนั้นแหละครับ Embrace your unique path จงโอบกอดเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ Philosophy เอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องนี้กันครับก่อนหน้านี้คือเรื่องราวของปรัชญาเซนนะครับที่เขากล่าวไว้ว่าเส้นทางของแต่ละคนมันแตกต่างกันเราจะมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ในยุคสมัยที่เราเข้าถึงโซเชียลมีเดียคุณเปิดเข้าไปคุณเจอคนนั้นคนนี้สำเร็จมันเลยทำให้เรามาตั้งคำถามว่าแล้วเราล่ะแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าหากชีวิตมนุษย์เปรียบเป็นดอกไม้นะครับเราจะมีช่วงเวลาบานสะพรั่งเป็นของตัวเองครับไม่จำเป็นจะต้องไปเปรียบเทียบเลยยิ่งเปรียบเทียบคุณจะยิ่งรู้สึกต่ำต้อยแล้วมันมีแนวโน้มสูงมากที่คุณจะปล่อยให้ตัวเองหลงทางเดินไปในทางที่ตัวคุณไม่ได้ปรารถนาด้วยซ้ำคำถามก็คือแล้วถ้าต้องการเอาชนะสภาวะนี้จะต้องทำอย่างไรผมแบ่งเป็นข้อๆมาให้คุณผู้ฟังนะครับอย่างแรกเลยก็คือโอบกอดเส้นทางที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองความแข็งแกร่งประสบการณ์ความท้าทายที่แตกต่างกันย่อมทำให้โชคชะตาของมนุษย์แต่ละคนไม่เหมือนกันปรัชญานี้จะสนับสนุนให้คุณชื่นชมการเติบโตส่วนบุคคลครับเราทุกคนมีวิถีที่จะเติบโตในแบบของตัวเองตอนนี้คุณผู้ฟังทุกท่านกำลังเรียนรู้คลิปนี้อยู่แต่สิ่งที่ทุกท่านได้ตกผลึกย่อมแตกต่างกันครับ
ไม่มีใครได้บทเรียนหนึ่งแล้วคิดเหมือนกันไปเสียทุกอย่างมันจะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนั่นแหละครับเอกลักษณ์ของตัวท่านไม่มีใครมาทดแทนได้เลยคนอื่นทดแทนไม่ได้ผมทดแทนไม่ได้มีแค่ตัวคุณผู้ฟังเองที่จะสร้างเอกลักษณ์นั้นให้กลายเป็นจุดเด่นได้แล้วไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่คุณจะไม่ใช้เอกลักษณ์ในตัวนั้นจงยอมรับความพึงพอใจที่แท้จริงมันมาจากภายในมุมมองนี้ถูกสะท้อนในคำกล่าวหนึ่งครับที่ผมชอบมากดอกไม้ที่ท่านเห็นที่มันบานสะพรั่งมันสวยงามแท้จริงมันไม่ได้คิดที่จะบานแข่งกับดอกไม้ดอกอื่นเลยมันก็แค่บานในช่วงเวลาของมันดังนั้นมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของท่านอนุญาตให้ตัวเองเบ่งบานในเวลาและวิถีทางของตัวท่านเองครับนี่คือปรัชญาที่1โอบกอดเอกลักษณ์ของตัวเองปรัชญาข้อที่2 practice mindfulness จงมีสติทุกครั้งในทุกการกระทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่คุณกำลังลงมือทำเพื่อสร้างผลลัพธ์ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในนิยามของตัวเองหรือไม่จงมีสติครับในทุกวันนี้นะครับเราทำงานหนักกันมากขึ้นเรามีเป้าหมายกันมากขึ้นแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาเหมือนกันก็คือบางครั้งเราตั้งเป้าหมายที่เราอาจจะยังไม่ได้ต้องการเราอาจจะโดนความคาดหวังของคนอื่นเข้ามาครอบงำและถ้าเราไม่มีสตินะครับมันจะง่ายมากที่เราโดนแรงกดดันทางสังคมแล้วคาดหวังให้เราทำแบบนั้นทำแบบนี้มันจะเกิดขึ้นทันทีถ้าคุณไม่มีสติดังนั้นการมีสติเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่งครับผมเลยจะถามคุณผู้ฟังบ่อยมากว่าสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณทำอยู่สิ่งที่คุณเขียนลงไปเป็นเป้าหมายคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณต้องการสมมตินะครับหากมีวัยรุ่นสักคนหนึ่งมาถามผมว่าอยากประสบความสำเร็จมีเงิน10 ล้าน100 ล้านผมก็จะถามเลยต้องการไปทำไมเจ้า10 ล้าน100 ล้านเนี่ยถ้าเขาตอบมาแค่ว่าอ๋ออยากรวยอยากมีชีวิตที่สุขสบายผมจะถามกลับแน่ใจหรือเปล่าว่าหนทางที่จะได้ทรัพย์สินจำนวนนั้นมาคุณจะสบายจริงๆคุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะมีชีวิตสุขสบายไปทั้งชีวิตหากได้เป้าหมายนั้นมาถ้าคุณแน่ใจมากๆว่านั่นแหละคือสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นเลยก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่ทำแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ใช่ทำไมอยากได้เงิน10 ล้านอ๋ออยากสบายอยากเป็นแบบคนนั้นอยากเป็นแบบคนนี้แต่คุณรู้หรือเปล่าว่ากิจวัตรของคนเหล่านั้นไม่ธรรมดานะครับเขาทำในสิ่งที่คนส่วนน้อยไม่ทำมีหลายคนนะครับเวลามาถามอยากประสบความสำเร็จแล้วสมมติว่าสมมติเดี๋ยวผมเขียนหนังสือเล่มหนึ่งให้แล้วจะบอกขั้นตอนตั้งแต่1 2 3 4เลยว่าหนทางสู่ความสำเร็จจะเป็นอย่างไรหากผมมอบคัมภีร์นั้นให้คุณได้อ่านคุณได้ลงมือทำแต่คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าคุณจะทำจนไปถึงขั้นตอนสุดท้ายเพราะสิ่งที่ยากที่สุดที่อยู่ในคัมภีร์นั้นคือวินัยครับวินัยคือสิ่งที่ยากที่สุดครับในแผนที่ชีวิตในแผนที่ความสำเร็จมันคือสิ่งที่ยากมากดังนั้นเป็นเหตุผลจำเป็นว่าทำไมคุณจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคุณต้องการมาจากภายในและถ้าคุณไม่มีสติคุณจะไม่มีทางรู้เลยเท่านั้นแหละครับดังนั้น practice mindfulness จงมีสติจงหวนกลับเข้ามาในโลกทางจิตวิญญาณของตัวท่านเองบ่อยๆครับปรัชญาที่3 let go of the ego ปล่อยวางอัตตาครับคือต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วการที่มนุษย์เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครึ่งหนึ่งเป็นสัญชาตญาณธรรมชาติของเราแต่อีกครึ่งหนึ่งคืออีโก้ครับคือความปรารถนาที่จะอยู่เหนือกว่าผู้อื่นมันเป็นค่าตั้งต้นทางอัตตาและถ้าคุณไม่เท่าทันสิ่งนี้ต่อให้คุณจะประสบความสำเร็จคุณก็จะรู้สึกว่าไม่พออยากได้เพิ่มเพราะมันยังมีคนที่เหนือกว่าเราอยู่ถ้าคุณพ่ายแพ้กับอัตตานะครับคุณจะไม่มีความสุขกับความสำเร็จที่ได้มาเลยแล้วถ้าคุณไม่มีความสุขกับความสำเร็จคุณจะเอามันมาทำไมโอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับปรัชญานี้จะสนับสนุนให้คุณปล่อยวางอีโก้หรืออัตตามันเป็นแหล่งที่มาของการเปรียบเทียบและการแข่งขันที่ไม่จำเป็นครับการพัฒนาตัวเองการมีคนที่คุณอยากจะเอาชนะครึ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีแต่ถ้าคุณใช้อัตตาหรืออีโก้เป็นตัวขับเคลื่อนคุณอาจจะไปทำลายมากกว่าที่จะสร้างครับและมันอันตรายมากนั่นเองอัตตาหรืออีโก้มันคือสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งสิ่งที่มันต้องการก็คือความเหนือกว่ามันต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าและแน่นอนมันไม่รู้จักพอและมันไม่เคยพึงพอใจการปล่อยวางอัตตาคุณจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากความต้องการการยอมรับจากภายนอกได้และนั่นคืออิสรภาพครับอิสรภาพคือการกล้าที่จะถูกผู้อื่นไม่ชอบหรือไม่พอใจแต่หลายครั้งหากคุณต้องการทำในสิ่งที่คุณพอใจคุณจำเป็นต้องปฏิเสธสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณและบางครั้ง
คุณก็ต้องยอมที่จะถูกไม่พอใจนั่นเองครับและส่วนนั้นแหละครับคือส่วนที่เป็นภาพสะท้อนว่าคุณหลุดออกมาจากอีโก้ของตัวเองแล้วการปล่อยวางนี้จะทำให้คุณมุ่งเน้นไปสู่สิ่งที่มีความสำคัญอย่างแท้จริงและถ้าคุณปล่อยวางอีโก้ของตัวเองได้ทุกสิ่งที่คุณทำคือสิ่งที่มาจากจิตวิญญาณของคุณจริงๆเหตุผลอะไรที่คุณจะไม่มีความสุขกับความสำเร็จนั้นจริงไหมครับเผลอๆคุณมีความสุขตั้งแต่ระหว่างการเดินทางแล้วด้วยซ้ำปรัชญาข้อต่อไปครับ cultivate a beginner's mind ปลูกฝังจิตใจของผู้เริ่มต้นในปรัชญาเซนนะครับแนวคิดของโชชินแนวคิดของจิตใจผู้เริ่มต้นมันมีค่าสูงมากมันหมายถึงการมีทัศนคติที่เปิดกว้างกระตือรือร้นไร้ซึ่งอคติมันเปรียบเสมือนเด็กครับเด็กเวลาเขาเรียนรู้อะไรเขาเหมือนผ้าขาวที่ซึมซับทุกอย่างมาแต่พอเราเป็นผู้ใหญ่ผ้าขาวนั้นมันก็จะเริ่มเทาๆแล้วบางท่านก็อาจจะดำไปเลยซึ่งมันทำให้เรามีอคติแล้วไม่ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเลยซึ่งอันตรายมากนะครับการมีจิตใจของผู้เริ่มต้นคือการ think again ไม่ยึดติดกับความรู้ความเชื่อหรือวิธีการเดิมๆเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนยึดติดกับความรู้เดิมๆเขาจะถูกโลกทิ้งไว้ข้างหลังครับหากเห็นภาพชัดที่สุดคือผมนึกถึงตำราพิชัยสงครามเลยกองทัพที่เก่งที่สุดไม่ใช่กองทัพที่มีแผนที่ดีที่สุดแต่คือกองทัพที่สามารถเปลี่ยนแผนได้ตลอดเวลาเมื่อช่วงเวลาเปลี่ยนหรือสถานการณ์เปลี่ยนกองทัพเหล่านั้นแหละข้าศึกจะอ่านไม่ออกกองทัพเหล่านั้นจะทำให้ทหารพัฒนาอยู่ตลอดเวลาและจะเป็นกองทัพที่ไร้พ่ายในทันทีทันใดดังนั้นจงสร้างความรู้สึกของการเติบโตและเรียนรู้ตลอดเวลาครับเป็นไปไม่ได้ที่เราจะใช้ความรู้เดิมๆรับมือกับสถานการณ์ใหม่ๆครับยากมากปรัชญาข้อต่อไปครับ focus on your own practice มุ่งเน้นไปที่การปฏิบัติของท่านเองจงปฏิบัติสิ่งที่สำคัญอย่างสม่ำเสมอจำได้ไหมครับในคัมภีร์ความสำเร็จสิ่งที่ยากที่สุดคือวินัยครับไม่ใช่พรสวรรค์ไม่ใช่พันธุกรรมของคุณแต่มันคือวินัยที่คุณจะต้องสร้างขึ้นมาวินัยในที่นี้อย่างเช่นการจะเข้าถึงจิตวิญญาณสูงสุดคุณต้องทำสมาธิและคุณไม่สามารถสำเร็จได้ภายในการนั่งสมาธิวัน2วันแน่ๆคุณต้องทำเป็นปีนะครับสิ่งเหล่านั้นอยากมีสุขภาพร่างกายที่ดีคุณไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาได้ภายในวัน2วันคุณจะต้องทำเป็นปีๆแล้วอาจจะต้องทำไปตลอดชีวิตด้วยซ้ำมันคือวินัยครับจงมุ่งมั่นที่สิ่งนี้ไม่สำคัญว่าใครจะมาพูดอะไรแต่ถ้าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วตรงกับความปรารถนาของคุณทำต่อไปครับเอาวินัยเข้ามาจับส่วนแรงบันดาลใจช่างมันครับมันจะมีหรือไม่มีไม่เป็นไรครับเอาวินัยมาก่อนเท่านั้นเลยส่วนปรัชญาข้อสุดท้าย embrace impermanence โอบกอดความไม่แน่นอนหลักการของเซนเกี่ยวกับความไม่แน่นอนนะครับจะมีคำหนึ่งที่ชื่อว่าอนิก้าเขาเตือนเราว่าทุกสิ่งในชีวิตเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัตตลอดเวลาความเข้าใจนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจธรรมชาติชั่วคราวของการเปรียบเทียบความสำเร็จคนที่คุณเห็นว่าประสบความสำเร็จวันนี้บางทีมันอาจจะไม่ได้ยั่งยืนก็ได้ในขณะเดียวกันตัวคุณที่วันนี้ยังทำงานหนักยังใช้วินัยสร้างผลลัพธ์อยู่แต่อาจจะยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์เท่าที่ควรก็ใช่ว่าอนาคตคุณจะไม่ประสบความสำเร็จความสำเร็จเกิดขึ้นแบบค่อยๆเกิดนั่นแหละครับดีเพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจความลำบากและความทรหดอะไรที่มันได้มายากย่อมมีความหมายเสมออะไรที่มันได้มาง่ายๆก็ย่อมหายไปง่ายๆเช่นกันนี่คือเขาเรียกว่าเป็นกฎที่ธรรมชาติสร้างมาไว้ก็ได้ครับเพราะทุกวันนี้สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าประสบความสำเร็จเร็วแล้วมันทำให้เรานึกว่าคนคนนั้นจะต้องประสบความสำเร็จไปทั้งชีวิตแน่เลยแต่จริงๆไม่ครับเราเห็นมาหลายเคสสตั๊ดดี้แล้วใช่ไหมครับประสบความสำเร็จเร็วแล้วก็หายไปเร็วและพอมันหายไปแล้วมันกู้ยากมากครับของเหล่านี้ดังนั้นโอบรับความไม่แน่นอนครับมันไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆสุดท้ายนี้ครับผมจะนำเรื่องราวการปลูกต้นไผ่มาให้คุณผู้ฟังซึ่งผมชอบเล่าบ่อยมากเวลาผมไปบรรยายผมก็จะเล่าเรื่องนี้นะครับการปลูกต้นไผ่มันจะมีปรัชญาแฝงอยู่อย่างหนึ่งหากคุณอยากจะเป็นคนที่ปลูกต้นไผ่ให้เติบโตนะครับสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่ว่าต้นไผ่มันโตยากครับมันจะโตได้ง่ายมากถ้าถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่สิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือในช่วงระยะเวลา5 ปีแรกไม่ว่าคุณจะรดน้ำพรวนดินดูแลมันดีขนาดไหนมันก็จะโตเพียงแค่ไม่กี่มิลครับคือถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้เลยว่ามันโตขึ้นหรือเปล่าและลองคิดดูว่าคุณจะต้องดูแลมันเป็นระยะเวลา5 ปีโดยไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยแต่หลังจาก5 ปีนั้นล่ะเมื่อถึงครบเวลา5 ปีเมื่อต้นไผ่มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มากพอ
มันจะโตแบบสูงชะลูดเลยครับมันจะโตประมาณที่ว่ามันได้สะสมทรัพยากรทุกอย่างไว้ในช่วง5ปีแรกแล้วก็เก็บไว้โตหลังจากนั้นจนท้ายที่สุดคุณจะเห็นมันเติบโตได้ทันตาเลยปรัชญานี้ลึกซึ้งมากครับบางครั้งสิ่งที่คุณทำคุณอาจจะไม่เห็นผลลัพธ์แต่บางทีมันอาจจะมีอะไรบางอย่างได้เปลี่ยนไปเพียงแค่คุณมองไม่เห็นเท่านั้นเองและถ้าคุณทำไปเรื่อยๆมากพอเมื่อถึงจุดของเวลาที่เหมาะสมมันจะเติบโตให้คุณเห็นได้ทันตาและคุณจะภาคภูมิใจกับมันอย่างยิ่งครับนี่คือปรัชญาการปลูกต้นไผ่ที่ผมนำให้คุณผู้ฟังนะครับผมชอบเรื่องนี้มากสุดท้ายนี้หากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีวินัยและสุดท้ายนี้ผมจะมีอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้เจอเป็นของคุณคริสเตียโนโรนัลโดนะครับชอบมากคุณคริสเตียโนโรนัลโดครับตอนนั้นเขาสัมภาษณ์อยู่แล้วเขาก็พูดขึ้นมาเลยว่าใครๆต่างก็อยากประสบความสำเร็จแบบผมอยากเป็นแบบโรนัลโดทีนี้ถ้าผมเอาแผนที่ให้พวกเขาล่ะให้พวกเขาเนี่ยเดินตามสิ่งที่ผมเดินเลยผมเชื่อว่าพวกเขาทำไม่ได้เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในนั้นคือ discipline วินัยคือสิ่งที่ยากที่สุดเท่าที่คุณจะนึกได้หากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องมีวินัยในช่วงเย็นหลังเลิกงานที่คนอื่นตัดสินใจดูสื่อบันเทิงใจคุณต้องใช้เวลานั้นไปยิมในยามที่คนอื่นนอนหลับอยู่บนเตียงอุ่นๆในช่วงเช้าคุณต้องตื่นลุกขึ้นมาเปลี่ยนชุดวิ่งแล้วออกไปวิ่งในยามที่คนอื่นกำลังดื่มด่ำกับอาหารแล้วเครื่องดื่มเลือดลดคุณต้องมีสติมากพอที่จะเลือกอาหารที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นยอดให้คุณเพื่อที่จะพัฒนากายและใจของตัวเองมันคือวินัยคำถามก็คือคุณกล้าแลกหรือไม่และถ้าคุณกล้าแลกคุณแลกไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเลยครับเพราะความสำเร็จมันรอคุณอยู่แน่ๆนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับคุณผู้ฟังนะครับหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกท่านได้และเช่นเคยครับหากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้อยากใช้เวลาเรียนรู้ตำราความสำเร็จจากพวกเราทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ที่พวกเราทำไว้ให้นะครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองคัมภีร์การบริหารรวมไปถึงตำราศาสตร์มือที่บางศาสตร์ผมไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้เลยขอไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับทุกท่านสามารถรับชมได้ที่ www.thelibrarylearn.com และในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรอย่างยิ่งทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านนะครับสวัสดีครับ